รื่องราวลี้ลับในป่ามีมากจนบางทีเราก็คิดไปไม่ถึงว่าสิ่งที่เราเห็นอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าอยู่ในป่าแล้วเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราคิดอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ถึงชีวิตเลยก็เป็นได้ครับสวัสดีครับชาวไทยสารแหน่ทุกท่านวันนี้ผมมีเรื่องเกี่ยวกับอาถรรพ์ในป่ามาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องเกี่ยวกับนกชนิดหนึ่งแถวบ้านผมเรียกว่านกขอดหรือที่รู้จักกันในชื่อนกปลอดสวนครับนกขอดส่วนใหญ่จะเป็นสีเหลืองขมิ้นหัวข้อเขียวๆบ้างมีแดงปนบ้างแล้วแต่ครับเราอาจจะคิดว่ามันเป็นนกที่มีอยู่ทั่วไปป่าไหนก็มีแต่ป่านี้แตกต่างออกไปครับเพราะถ้าใครแตะต้องนกขอดฝูงนี้รับรองได้เจอดีแน่ๆให้กำลังใจช่องไทยสารแหน่ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับท่านใดที่ฟังอยู่ยังไม่ได้ติดตามช่องกดให้ช่องไทยสารแหน่ได้เลยนะครับทีมงานผมตอนนี้มีลูกน้อยหลายคนดีแต่มีเมียคนเดียวเมื่อติดตามช่องแล้วตามผมมาเลยครับผู้เฒ่าท่านหนึ่งเล่าเรื่องสมัยตอนที่ท่านยังเป็นเด็กให้ผมกับวิชาฟังเกี่ยวกับป่าท้ายหมู่บ้านที่ติดกับเทือกเขายาวไกลสุดลูกหูลูกตาป่าแห่งนี้จะแตกต่างจากป่าอื่นๆอยู่อย่างหนึ่งคือห้ามทุกคนทำลายนกขอดที่อยู่ในป่าแห่งนี้ป่านี้นกขอดจะเยอะมากอีกอย่างนกขอดทุกตัวจะไม่กลัวคนเหมือนว่ามันจะเชื่องมากๆด้วยคนไม่เคยทำร้ายมันดังนั้นมันจึงอยู่ในป่าแห่งนี้เหมือนเป็นนกเลี้ยงเลยก็ว่าได้หลายคนหลายคณะที่จะเข้าป่านี้เพื่อจุดประสงค์อะไรก็แล้วแต่จะต้องเดินผ่านหมู่บ้านแห่งนี้นายบ้านและชาวบ้านก็จะบอกข้อห้ามของป่าแห่งนี้เรื่องนกขอดให้ทุกคณะที่มาได้ฟังขอร้องกันอย่างเป็นทางการเลยเรื่องห้ามแตะต้องทำร้ายนกขอดในป่าแห่งนี้ซึ่งทุกคนทุกกลุ่มทุกคณะที่มาก็จะให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีจนมาถึงกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเหมือนว่าจะข้ามมาจากประเทศเพื่อนบ้านของเราพวกเขาเดินทางท่องเที่ยวเดินป่ามาแรมเดือนแล้วพวกเขามากัน5 คนเป็นชายชะกันทั้งหมดเหมือนเป็นนักล่าสัตว์นักท่องไพรดูจากลักษณะท่าทางแล้วประสบการณ์การอยู่ในป่าคงมีมากไม่น้อยเลยทีเดียวครับพวกเขาเข้ามาขอค้างอยู่ที่หมู่บ้านคืนหนึ่งก่อนจะเดินทางต่อเข้าไปในป่านี้ตอนเช้านายบ้านและชาวบ้านก็ได้เล่าเรื่องนกขอดให้พวกเขาฟังขอร้องไม่ให้ทำร้ายนกขอดในป่าแห่งนี้แล้วการเดินป่าหาของล่าสัตว์ต่างๆในป่าจะราบรื่นไม่มีปัญหาใดๆกลุ่มคนที่มาก็รับปากรับคำกันเป็นอย่างดีเลยครับเช้าตรู่ของวันนั้นกลุ่มคนที่มาทั้ง5 คนคือหัวหน้ากลุ่มชื่อมีอีก2 คนเป็นน้องชายชื่อมากับมั่น2 คนที่เป็นเพื่อนกันคือโก้กับทีพวกเขาเป็นนักแสวงโชคเดินทางเข้าป่าแรมเดือนแรมปีหาของป่าหาของหายากได้ของตามต้องการแล้วก็จะกลับบ้านเกิดเมืองนอนปีละครั้งทั้ง5 คนยังโสดไม่มีพันธะใดๆจึงเดินทางไปด้วยกันได้โดยไม่มีห่วงพวกเขาเดินทางเข้าป่าแต่เช้าตรู่เสบียงต่างๆชาวบ้านในหมู่บ้านจัดหาให้ด้วยน้ำใจของคนบ้านป่าครับทั้ง5เดินผ่านหมู่บ้านเข้าไปในเขตป่าใหญ่ที่มองเห็นอยู่ข้างหน้าเมื่อทุกคนล่วงเข้าไปในป่าแห่งนี้สิ่งที่ทำให้ทุกคนแปลกใจก็คือมีฝูงนกขอดมากมายหลากหลายสีสันหลายฝูงร้องกันระงมไปหมดมีทั้งบินเข้ามาใกล้ๆพวกตนแบบไม่เกรงกลัวใดๆหากินกันอย่างอิสระมีความสุขในแบบของพวกมันสร้างความประหลาดใจให้กับคนทั้ง5เป็นอย่างยิ่งทั้ง5มองดูกลุ่มนกขอดนั้นด้วยความเพลิดเพลินแต่ละตัวอ้วนพีสีสันสวยงามด้วยป่าอุดมสมบูรณ์เหมือนชาวบ้านพูดไม่มีผิดเลยนะพี่มั่นพูดขึ้นทุกคนพยักหน้าแล้วก็มองดูนกเหล่านั้นยิ้มออกมาอย่างมีความสุขทั้ง5 คนเดินทางเข้าไปในป่านี้ลึกเข้าไปจนอีกไม่นานก็จะเที่ยงแล้วพวกเขาก็ยิ่งเห็นนกขอดมากขึ้นและสัตว์ป่าต่างๆก็มีมากตามด้วยหมูป่าเก้งกวางก็เริ่มมีให้เห็นถี่ขึ้นมีผู้เป็นหัวหน้าคณะก็พูดขึ้นว่าพ
พวกเราวันนี้เอาเก้งไว้เป็นเสบียงเดินทางของพวกเราหน่อยมะทุกคนก็เห็นด้วยไม่นานเก้งหนุ่มพ่วงพีก็กลายมาเป็นเสบียงของกลุ่มเดินทางด้วยมันมีมากมายพวกเขาใช้หน้าไม้ยิงไม่ได้ใช้ปืนเพื่อป้องกันป่าแตกครับก่อนค่ำของวันนั้นขณะที่ทุกคนกำลังมองหาที่พักที่คิดว่าปลอดภัยในป่าอันอุดมสมบูรณ์แห่งนี้อยู่ทุกคนก็มองเห็นนกขอดตัวหนึ่งถูกลูกหน้าไม้ปักเข้าที่ปีกของมันดิ้นรนกระเสือกกระสนเพื่อเอาชีวิตรอดอยู่ทุกคนมองหน้ากันแล้วก็อุทานออกมาเกือบพร้อมกันว่าไหนว่าคนเข้าป่านี้จะไม่ทำร้ายนกขอดไงล่ะมั่นจับเอานกตัวนั้นขึ้นมาถอดหน้าไม้ออกจากปีกของมันแล้วจะหายาทาให้มันอยู่นั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหน้าของพวกเขาว่านกนั่นเป็นของพวกเรายิงมันเจ็บเราขอนกตัวนั้นนะมั่นหันหน้าไปทางเสียงคนที่พูดไม่นานก็มีกลุ่มชายชะกัน6 คนเดินออกมาจากป่าใหญ่ข้างหน้าและที่ทำให้กลุ่มของมีแปลกใจก็คือในมือของพวกเขาทุกคนมีนกขอดหลายตัวที่พวกเขาล่ามาได้มัดรวมกันถือติดมือคนละหลาย10 ตัวบางตัวก็ตายแล้วบางตัวดิ้นทุรนทุรายอยู่อย่างทรมานมีผู้เป็นหัวหน้าคณะเลยถามขึ้นว่าพวกพี่ๆมาจากไหนกันไหนป่านี้เขาห้ามทำร้ายนกขอดกันไม่ใช่เหรอกลุ่มคนที่มามองหน้ากันห้ามทำร้ายนกขอดพวกเขาพูดเหมือนพึมพำกับตัวเองแล้วก็ถามกลับมาเกือบพร้อมกันว่าทำไมเมื่อมีเล่าให้พวกเขาฟังพวกเขาก็หัวเราะแล้วก็ตอบกลับมาว่าพวกเขานั้นมาจากหมู่บ้านทางทิศตะวันตกเพิ่งเข้ามาป่านี้เป็นครั้งแรกเพราะแถวหมู่บ้านของพวกเขาก็มีป่าใหญ่ๆให้เข้าไปหาของป่าล่าสัตว์ได้อย่างสบายแต่ครั้งนี้พวกเขาอยากลองมาป่าล่างดูว่าจะอุดมสมบูรณ์เหมือนป่าบนของพวกเขาหรือเปล่าและพวกเขาเข้าป่ามาหาของป่าล่าสัตว์ไหนล่าง่ายพวกเขาก็จะล่านกขอดป่านี้เชื่องล่าง่ายพวกเขาก็จะล่ามันส่วนข้อห้ามที่พูดถึงนั้นใครอยากทำตามก็ทำไปไม่ว่ากันแต่พวกเราขอล่ามันก่อนแล้วกันพวกเราได้มา 70-80 ตัวละก็คิดว่าจะล่าให้ได้มากที่สุดออกป่าไปจะได้ไม่เสียเที่ยวพูดจบกลุ่มคนที่มาก็คว้าจับเอานกตัวที่มั่นกำลังจะช่วยชีวิตอยู่แต่มั่นบอกว่าพี่ชายตัวนี้ฉันขอแล้วนะไหนๆฉันก็จะช่วยมันแล้วให้ฉันได้หรือเปล่ากลุ่มคนที่มาจากป่าบนมองหน้ากันพยักหน้าตกลงแล้วไม่นานกลุ่มนั้นก็เดินจากไปทางซ้ายมือมุ่งเข้าป่าใหญ่ที่มองเห็นทะมึนอยู่ข้างหน้านกขอดตัวที่มั่นขอชีวิตไว้นั้นตัวใหญ่พ่วงพีส่วนหัวเป็นสีเหลืองออกเขียวๆดูสวยงามมากมันเอายาสมุนไพรโปะตรงแผลที่ปีกของมัน 3-4 วันมันก็คงบินได้เหมือนเดิมเย็นของวันนั้นพวกเขาได้ที่พักใต้ต้นไม้ใหญ่ติดเชิงผาซึ่งตรงที่พวกเขาทำเป็นที่พักเป็นเนินเล็กๆสูงจากพื้นประมาณ3 เมตรทำให้ทำเลที่พักของพวกเขาดูปลอดภัยและเหมาะสมมันหาหนอนหาแมลงให้เจ้านกขอดบาดเจ็บตัวนั้นแปลกอีกอย่างคือมันกินมันเชื่องเหมือนเป็นนกที่มันเลี้ยงไว้เลยทีเดียวสร้างความประหลาดใจให้กับเพื่อนๆที่มาด้วยเป็นอย่างยิ่งกลางดึกของคืนนั้นเองกลุ่มของมีก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงร้องเอะอะแววมาทางป่าใหญ่ทางซ้ายมือของพวกเขาเสียงนั้นมีทั้งโหยหวนเจ็บปวดมีเสียงปืนดังขึ้นเป็นช่วงๆมีเสียงร้องเหมือนเจ็บปวดทรมานโดนทำร้ายให้ได้ยินอีกเป็นระยะมีเสียงเหมือนป่าแตกโครมครามดังสนั่นฟังดูเหมือนสายลมพัดแรงๆต้นไม้หักโค่นแต่พวกเขาก็แยกไม่ออกว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่เพราะได้ยินชัดบ้างแว่วๆมาบ้างเสียงเหมือนอยู่ไกลบางครั้งก็เหมือนอยู่ใกล้ได้ยินชัดเจนสร้างความประหลาดใจให้ทุกคนเป็นอันมากแต่ทุกคนก็ได้แต่มองหน้ากันไม่พูดไม่ถามกันในตอนนั้นได้แต่รอเวลาอันเหมาะสมนั่นคือรอให้สว่างนั่นเองรุ่งเช้าทุกคนตื่นขึ้นมาย่างเนื้อเก้งที่เตรียมไว้รองท้องมองหน้ากันว่าจะเอาไงดีจะไปดูทางเสียงที่ได้ยินเมื่อคืนหรือจะไปตามทางของพวกตนต่อ
ทุกคนก็ได้ข้อสรุปว่าไปดูทางเสียงที่ได้ยินเผื่อว่าจะมีคนรอขอความช่วยเหลืออยู่พวกเขาเดินไปตามทางที่ได้ยินเสียงนั้นซึ่งก็เป็นทางเดียวกันกับกลุ่มคนจากหมู่บ้านป่าบนเดินจากไปเมื่อวานไม่นานพวกเขาก็มาถึงบริเวณเกิดเหตุเสียงที่พวกเขาได้ยินเมื่อคืนเป็นเสียงของคนจริงๆไม่ใช่หูฝาดแต่อย่างใดบริเวณข้างหน้าที่พวกเขาเห็นตอนนี้เหมือนกับว่าตรงนี้เกิดสงครามกันขึ้นก็มีปานต้นไม้เล็กๆรอบๆบริเวณหักล้มระเนระนาดกลุ่มคนที่พวกเขาเห็นเมื่อวานตอนนี้เป็นศพนอนระเนระนาดเกะกะอยู่ทั่วสภาพศพมีบาดแผลเหมือนโดนของมีคมกรีดไปทั่วร่างโดยเฉพาะใบหน้านั้นยับมีและเพื่อนๆมองดูด้วยความสยดสยองเราต้องไปแจ้งชาวบ้านมีบอกเพื่อนๆทุกคนก็เห็นด้วยกลุ่มของมีรีบตัดไม้มาสุมร่างอันไร้วิญญาณของคนเหล่านั้นไว้อย่างน้อยๆก่อกันพวกสัตว์ป่ามาฆ่ามาแทะได้สักระยะพวกเขาทั้งห้าเดินอย่างรีบเร่งเที่ยงก็เข้าถึงหมู่บ้านเล่าเรื่องทั้งหมดให้นายบ้านฟังนายบ้านชาวบ้านรีบพากันเข้าไปตรงจุดเกิดเหตุก่อนค่ำก็มาถึงที่เกิดเหตุนายบ้านในทุกคนหาที่พักที่ไม่ห่างจากศพผู้คนเหล่านี้มากนักแต่ถ้าจะอยู่ใกล้ๆก็คงไม่ไหวเพราะสภาพศพและกลิ่นนั้นเริ่มรุนแรงเกินบรรยายแล้วพรุ่งนี้เช้าเราต้องไปที่หมู่บ้านป่าบนแจ้งข่าวให้พวกเขามาดูศพของญาติพวกเขาทุกคนเลือกทำเลที่พักที่คิดว่าอยู่เหนือลมจะได้ลดเรื่องกลิ่นของศพมารบกวนตอนดึกของคืนนั้นเองทุกคนก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนเจ็บปวดทรมานมีหลายเสียงปะปนกันไปหมดเหมือนฝันร้ายมีเสียงลมพัดอื้ออึงไม้ไร่หักโครมคลืนแต่ได้ยินแค่เสียงเพราะตอนนี้รอบๆตัวของทุกคนก็ยังเงียบสงบไม่มีอะไรผิดปกติเลยทุกคนได้แต่นิ่งเงียบไม่พูดไม่จามองหน้ากันไปมารอให้ฟ้าสว่างแสงเงินแสงทองสาดส่องมาเท่านั้นรุ่งเช้าส่วนหนึ่งของชาวบ้านก็เร่งเดินทางไปแจ้งข่าวหมู่บ้านป่าบนอีกกลุ่มอยู่เฝ้าศพไว้ไม่ให้มีสัตว์น้อยใหญ่มาคาบเอาศพไปก่อนค่ำชาวบ้านญาติพี่น้องของคนตายเข้ามาถึงพวกเขาตัดสินใจเผาในป่านั้นเลยเอาแค่เท่ากระดูกออกไปทำพิธีญาติพี่น้องที่มายังพากันสงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงตายในสภาพน่ากลัวแบบนี้นายบ้านเลยเล่าเรื่องข้อห้ามในป่านี้ให้พวกเขาฟังมันเป็นเรื่องของนกขอดผีญาติพี่น้องของคนตายที่มาเลยถามต่อว่าทำไมต้องเป็นนกขอดล่ะนายบ้านเล่าว่าปู่ย่าตายายเล่าให้คนในหมู่บ้านฟังในสมัยหนึ่งมีโรคระบาดเกิดขึ้นที่หมู่บ้านคนป่วยคนตายในหมู่บ้านนี้มากมายจนหมู่บ้านจะร้างเพราะคนตายหมดแต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งในตอนเช้าได้มีฝูงนกขอดคาบเอาสมุนไพรเข้ามาที่หมู่บ้านในปากของพวกมันมีแต่สมุนไพรคาบมาแล้วก็วางไว้ต่อหน้าคนในหมู่บ้านพวกมันทำซ้ำๆอยู่ 3-4 รอบชาวบ้านถึงได้ลองเอาสมุนไพรไปต้มมาให้คนที่เจ็บป่วยกินเมื่อกินแล้วไม่นานทุกคนก็หายจากการป่วยไข้มีหลายครั้งที่ชาวบ้านหลงป่าหาทางออกไม่ได้นกขอดเหล่านี้จะพาบินออกมาจากป่าได้อย่างปลอดภัยมีชาวบ้านหลายคนเคยเห็นนกเหล่านี้บินล้อมรอบเกาะไหล่เกาะตัวอยู่กับชายชราชุดขาวหนวดขาวยาวเฟิร์มเดินอยู่ในป่าใหญ่ตั้งแต่นั้นมาปู่ย่าตายายก็บอกบุตรหลานไม่ให้ทำร้ายนกขอดที่มีอยู่ในป่านี้เชื่อกันว่านกขอดในป่านี้เป็นนกขอดของเจ้าป่าและถ้าใครทำลายนกขอดถ้าไม่ถึงตายก็จะไม่เป็นไรมากแต่ถ้าถึงตายทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างที่เห็นนายบ้านพูดจบก็ถอนใจเมื่อผู้เฒ่าเล่าจบไอ้ชาก็พูดขึ้นว่าผมย่างนกขอดกินเกือบทุกวันผมจะเป็นไรไหมผู้เฒ่ามองหน้าไอ้ชายิ้มให้แล้วก็พูดว่าเราหากินเพราะท้องมันหิวไม่ได้ทำไปเพื่อความสนุกสนานไม่เป็นไรหรอกบักหำเอ้ยพร้อมพูดผู้เฒ่าก็ผลักให้พวกผม2 คนไปไล่วัวควายกลับเข้าหมู่บ้านเพราะมันจะมืดค่ำแล้วผมกับไอ้ชามองหน้ากันแล้วก็คิดในใจไปว่าพรุ่งนี้ถ้าเจอผู้เฒ่า
จะขอให้ท่านเล่าเรื่องเก่าๆให้ฟังอีกเพราะพวกผมคิดว่าเรื่องเก่าๆนับวันยิ่งจะหาฟังยากจนบางเรื่องหายไปเพราะไม่มีคนเก่าคนแก่มาเล่าให้ฟังกันอีกคลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าแปลกๆน่ากลัวมาเล่าให้ฟังอีกนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังให้กำลังใจช่องไทยสารแหน่กดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ